ทุกคนเคยรู้สึกไหมครับเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองพวกคุณอยู่จากมุมมืดที่มองไม่เห็นแล้วถ้าคุณต้องก้าวเข้าไปในสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งความตายสถานที่ที่ถูกทอดทิ้งให้เน่าเฟะไปตามกาลเวลาคุณจะยังกล้าพอที่จะเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่หรือจะรีบวิ่งหนีออกมาก่อนที่บางสิ่งจากที่นั่นจะติดตามคุณกลับมาด้วย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนหลอนรอบกองไฟวันนี้คุณจะได้ฟังเรื่องราวที่น่ากลัวและสยองขวัญอีกครั้งและเรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวสุดหลอนจากสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความตายและความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ซากอาคารเก่าแก่เป็นเรื่องที่พิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งสิ่งที่เราไปรบกวนมันอาจไม่ได้อยู่ในที่ของมันตลอดไปพร้อมที่จะรับฟังกันแล้วหรือยังครับถ้าคุณพร้อมแล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งใกล้ๆกองไฟแล้วมาฟังเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันครับกับเรื่องเสียงกระซิบจากวิญญาณเรื่องราวมีอยู่ว่าเรื่องนี้มีที่มาจากคำร่ำลือของผู้คนย่านชานเมืองเกี่ยวกับโรงพยาบาลขนาดกลางแห่งหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมคลองโรงพยาบาลแห่งนี้เคยให้บริการผู้คนมายาวนานแต่แล้วจู่ๆเมื่อราว30 กว่าปีก่อนก็ต้องปิดตัวลงไปอย่างกระทันหันโดยไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนนักบางก็ว่าเป็นเพราะปัญหาทางการเงินที่รุนแรงแต่ข่าวลือที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเรื่องของเหตุการณ์บางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายหมู่ของผู้ป่วยหรือเรื่องราวอันน่าขนลุกของบุคลากรที่ตัดสินใจจบชีวิตลงภายในอาคารแห่งนี้นี่เองความจริงที่แน่ชัดได้เลือนหายไปตามกาลเวลาเหลือไว้เพียงอาคารคอนกรีตเก่าแก่ทรุดโทรม4 ชั้นที่ตั้งตระหง่านเงียบงันอยู่ริมคลองราวกับหลุมฝังศพขนาดใหญ่ที่รอคอยใครบางคนมาเปิดเผยความลับที่ถูกฝังไว้ตัวอาคารถูกปกคลุมด้วยต้นไม้เถาวัลย์จนดูเหมือนป่ารกหน้าต่างหลายบานแตกหักอ้าซ่าดูน่ากลัวมากๆและแน่นอนว่าสถานที่แบบนี้ได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของกลุ่มคนที่สนใจเรื่องราวเหนือธรรมชาติอย่างเช่นกลุ่มเพื่อน3 คนในเรื่องนี้คือต้ามีนและฟิล์มพวกเขาร่วมกันทำช่องบนโซเชียลมีเดียเล็กๆที่เน้นการสำรวจสถานที่เฮี้ยนๆต้าเป็นเหมือนหัวหน้าและผู้กำกับรายการมีนเป็นคนขี้กลัวมากแต่ก็มักจะถูกต้าชวนแกมบังคับให้ไปด้วยเสมอส่วนฟิล์มเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายทุกอย่างซึ่งการมีฟิล์มอยู่ในกลุ่มก็ทำให้รายการดูมีมิติระหว่างคนเชื่อกับคนไม่เชื่อครั้งนี้พวกเขากำลังจะยกระดับความท้าทายด้วยการบุกเข้าไปในโรงพยาบาลล้างริมคลองแห่งนี้ในยามวิกาลเพื่อถ่ายทำวิดีโอตอนใหม่ที่เชื่อว่าจะได้รับความสนใจอย่างถล่มทลายพวกเขาไปถึงโรงพยาบาลประมาณ4 ทุ่มท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงไฟริบหรี่จากบ้านเรือนผู้คนในระยะไกลที่ส่องมาไม่ถึงตัวอาคารดูน่ากลัวและใหญ่โตกว่าในรูปถ่ายเสียอีกมันให้ความรู้สึกกดดันและอึดอัดทันทีที่มองเห็นพวกเขาต้องปีนข้ามรั้วเตี้ยๆที่พังทลายเข้าไปด้านในเป็นสวนหย่อมที่รกร้างทันทีที่ก้าวเข้ามาในเขตโรงพยาบาลอากาศก็เย็นลงอย่างกระทันหันทั้งที่ข้างนอกยังรู้สึกอบอ้าวอยู่เลยแล้วก็ได้กลิ่นอับชื้นปนกลิ่นสาบๆแปลกๆเหมือนกลิ่นยากลิ่นสนิมและกลิ่นบางอย่างที่ยากจะอธิบายลอยมาปะทะจมูกอย่างแรงมีนถึงกับไอออกมาและดูหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดประตูทางเข้าหลักถูกล็อกตายพวกเขาจึงต้องเดินอ้อมไปทางด้านหลังอาคารตามข้อมูลที่หามาและพบช่องทางเข้าทางประตูบานหนึ่งที่ผุพังจนสามารถเบี่ยงตัวลอดเข้าไปได้ด้านในมืดสนิทราวกับถ้
มีเพียงแสงไฟจากไฟฉายโทรศัพท์ที่ต้าและฟิล์มส่องนำทางส่วนมีนนั้นเขาเกาะแขนเสื้อต้าแน่นไม่ยอมปล่อยบรรยากาศภายในโรงพยาบาลล้างนั้นเงียบสงัดจนน่าขนลุกเสียงฝีเท้าของพวกเขา3 คนดูเหมือนจะดังเกินจริงกองสะท้อนไปตามโถงทางเดินที่มืดมิดและยาวเหยียดผนังปูนเปื่อยหลุดล่อนเผยให้เห็นอิฐเก่าๆหน้าต่างแตกหักปล่อยให้ลมเย็นๆพัดเข้ามาเป็นระยะบนพื้นเต็มไปด้วยเศษกระจกกระดาษและข้าวของที่ถูกทิ้งกระจัดกระจายพวกเขาเดินสำรวจไปตามวอร์ดผู้ป่วยเก่าๆที่อยู่ชั้นล่างเตียงเหล็กสนิมเกาะจับเป็นคราบสีน้ำตาลแดงเรียงรายกันหลาย10 เตียงอย่างน่าเวทนาผ้าปูเตียงขาดวิ่นห้อยระยงระยางในห้องบางห้องยังมีอุปกรณ์ทางแพทย์เก่าๆที่เหลือทิ้งเอาไว้ทุกอย่างดูเหมือนถูกทิ้งไว้ในสภาพที่เร่งรีบขณะที่กำลังเดินผ่านวอร์ดจู่ๆมิงก็หยุดเดินกระทันหันเขาตัวแข็งทื่อเสียงสั่นจนฟังแทบไม่เป็นภาษาแล้วบอกว่าเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรเปล่าวะเขาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจต้ากับฟิล์มก็หยุดฟังตามความเงียบเข้าปกคลุมบริเวณนั้นมีเพียงเสียงลมวิดวิวและเสียงอาคารเก่าๆที่ลั่นเอียดอาร์ตฟิล์มพยายามหาเหตุผลมาอธิบายอย่างไม่ใส่ใจนักว่าน่าจะเป็นเสียงลมแต่มียืนยันเสียงสูงกว่าเดิมใบหน้ายิ่งซีดเผือดเข้าไปอีกเขาชี้ไปทางโถงทางเดินอีกด้านหนึ่งและบอกว่าไม่ใช่เสียงเหมือนคนไอแผ่วๆอ่ะได้ยินป่ะมันมาจากทางโน้นต้าพยายามตั้งใจฟังแต่ก็ยังไม่ได้ยินเสียงผิดปกติเขาหันไปมองหน้าฟิล์มที่ยักไหล่อย่างไม่เชื่อต้าจึงพูดกบเกลื่อนความรู้สึกเสียวสันหลังที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจว่าเอาเธออาจจะมีสัตว์หลงเข้ามาก็ได้เราเดินไปดูมันต่อดีกว่าแม้จะพยายามทำเป็นใจเย็นแต่เสียงก็แอบสั่นเล็กน้อยพวกเขาเดินต่อไปลึกเข้าไปในตัวอาคารเรื่อยๆยิ่งเข้าไปลึกเท่าไหร่บรรยากาศก็ยิ่งดูขมุกขมัวน่าอึดอัดและหนักอึ้งขึ้นเท่านั้นอากาศเบาบางลงอย่างรู้สึกได้บางจุดมีความเย็นเยือกแผ่ซ่านออกมาทั้งที่ไม่มีช่องลมและกลิ่นสาบๆก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆมีรู้สึกไม่สบายตัวอย่างมากเหงื่อเริ่มซึมตามไรผมต้ายังคงใช้โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอรอบๆตัวไปด้วยพูดบรรยายเป็นระยะโดยน้ำเสียงที่พยายามให้ดูตื่นเต้นส่วนฟิล์มนั้นก็เดินดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยๆด้วยความสนใจเชิงสถาปัตยกรรมทางวิจารณ์ถึงการออกแบบอาคารในสมัยก่อนแล้วเหตุการณ์แรกที่ทำให้แม้แต่ฟิล์มผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องผีก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจและตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองเชื่อก็เกิดขึ้นขณะที่พวกเขากำลังเดินผ่านหน้าห้องหนึ่งในวอร์ดผู้ป่วยจู่ๆประตูห้องที่อยู่ห่างออกไปค่อนข้างไกลตรงสุดทางเดินอีกด้านหนึ่งก็ปิดลงเองอย่างแรงเสียงดังปังกล้องสะท้อนไปทั่วความเงียบของโถงทางเดินกว้างๆนั้นอย่างน่าตกใจมีนสะดุ้งเฮือกตัวโยนเข้ามาเกาะแขนต้าแน่นจนต้าเซเกือบทำโทรศัพท์หลุดมือฟิล์มถึงกับหยุดเดินกระทันหันใบหน้าจากที่เคยดูไม่ใส่ใจคิ้วเริ่มขมวดมุ่นอย่างใช้ความคิดเขาพยายามหาเหตุผลมาอธิบายตามความเชื่อของตัวเองว่าสงสัยประตูมันเก่ามากและลมพัดแรงจังหวะพอดีเลยมั้งแต่มีแย้งเสียงดังขึ้นอย่างตระหนกว่าลมที่ไหนวะประตูนั่งไกลนะเว้ยแล้วเมื่อกี้กูก็ไม่ได้รู้สึกว่าลมมันแรงขนาดนั้นด้วยต้าพยายามกบเกลื่อนความกลัวที่เริ่มเกาะกลุ่มในใจเอาเถอะอย่าเพิ่งตกใจเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่าเผื่อมีอะไรที่มันน่าสนใจพวกเขาเดินตรงไปยังประตูบานนั้นอย่างระมัดระวังประตูไม้เก่าๆบานหนึ่งที่ตอนนี้ปิดสนิทอยู่พวกเขาจำได้ว่าเมื่อคู่ประตูบานนี้มันเปิดอ้าอยู่ครึ่งๆต้าเลยลองผลักประตูดูมันไม่ได้ล็อกพวกเขาค่อยๆเปิดเข้าไปข้างในห้องนั้นมืดทึบกว่าห้องอื่นๆกลิ่นอับและกลิ่นแปลกๆในห้องนี้แรงกว่าที่อื่นอย่างชัดเจนเป็นกลิ่นคล้ายๆคราบเลือดเก่าๆปนยาฆ่าเชื้อจางๆอา
ากาศในห้องเย็นจะเยือกกว่าด้านนอกอย่างผิดปกติพวกเขาเดินสำรวจในห้องนั้นได้ไม่นานก็ตัดสินใจเดินออกมาพอรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่น่าอึดอัดและไม่เป็นมิตรเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในห้องนั้นการสำรวจดำเนินต่อไปพวกเขาตัดสินใจขึ้นไปบนชั้น2และชั้น3ซึ่งยิ่งดูเก่าแก่ทรุดโทรมและน่ากลัวกว่าชั้นล่างมากทางขึ้นบันไดก็แคบมืดและมีเสียงลั่นเอียดอาร์ทุกก้าวที่เดินบนชั้น2และชั้น3วอร์ดผู้ป่วยดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานกว่ากลิ่นอับและกลิ่นแปลกๆแรงขึ้นบนพื้นมีกระดาษเอกสารและขยะอื่นๆเกลื่อนกลาดพวกเขาเดินผ่านห้องที่คาดว่าจะเป็นห้องผ่าตัดเก่าๆขนาดใหญ่มีโคมไฟผ่าตัดขนาดใหญ่ห้อยระเกะระกะอยู่และเตียงผ่าตัดเหล็กที่ดูเหมือนถูกทิ้งไว้กลางคันเครื่องมือแพทย์บางอย่างที่ขึ้นสนิมตกอยู่บนพื้นภาพเหล่านี้ชวนให้จินตนาการถึงเรื่องราวสยดสยองที่เคยเกิดขึ้นที่นี่พวกเขายังเดินสำรวจต่อไปจนถึงบริเวณหนึ่งที่ดูแตกต่างออกไปเป็นโถงทางเดินแคบๆที่ดูมืดมิดกว่าส่วนอื่นๆมีห้องเล็กๆขนาดไม่ใหญ่นักเรียงรายกันหลายห้องตลอดทางเดินห้องเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นห้องผู้ป่วยแบบแยกเดี่ยวหรืออาจเป็นห้องสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตเวชที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดบรรยากาศตรงนี้เย็นเยียบอย่างน่าขนลุกมากกว่าจุดอื่นๆที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดอุณหภูมิต่ำลงอย่างรู้สึกได้มีรู้สึกปวดหัวขึ้นมาอย่างกระทันหันและรู้สึกเหมือนมีเข็มเล็กๆนับพันกำลังทิ่มแทงที่ผิวหนังเขาบอกเสียงอ่อยกอดแขนต้าแน่นกว่าเดิมเฮ้ยกูรู้สึกแย่ๆว่ะตอนนี้หูกูปวดไปหมดตัวกูก็เย็นไปหมดฟิล์มยังคงพยายามให้เหตุผลว่ามึงคงคิดไปเองหน้ามีนบรรยากาศมันกดดันเฉยๆแหละมึงเลยรู้สึกไปเองแม้ว่าสีหน้าของเขาจะดูเคร่งเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่แววตาที่เคยมองทุกอย่างด้วยความไม่เชื่อก็เริ่มมีแววของความไม่แน่ใจตาส่องไฟฉายไปตามห้องต่างๆบนทางเดินแคบๆนั้นหน้าห้องบางห้องมีรอยขีดข่วนยาวๆหลายรอยเหมือนเล็บคนกรีดไปบนเนื้อไม้หรือปูนอย่างรุนแรงบนผนังบางแห่งมีรอยคราบสีดำๆดูน่ากลัวกลิ่นในบริเวณนี้เป็นกลิ่นอับๆที่แรงมากจนแทบสำลักปนกลิ่นคาวจางๆพวกเขามาหยุดอยู่หน้าห้องสุดท้ายทางเดิมแคบๆนี้ห้องนี้ดูเหมือนจะมีความรู้สึกที่หนักหน่วงและน่าสะพรึงกลัวที่สุดกว่าทุกห้องที่ผ่านมาประตูห้องปิดสนิทแต่มีรอยขีดข่วนที่น่ากลัวยิ่งกว่าห้องอื่นๆเป็นรอยลึกที่เหมือนมีคนพยายามตะกุยประตูอย่างบ้าคลั่งบนผนังข้างประตูก็มีรอยคราบสีเข้มขนาดใหญ่เหมือนคราบเลือดที่แห้งกรังแล้วตาพูดเสียงเบาลงกว่าปกติสีหน้าเริ่มไม่สู้ดีนักว่าเฮ้ยห้องนี้น่ากลัวจริงๆว่ะมีนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือราวกับความรู้ที่ได้ยินมาเกี่ยวกับสถานที่นี้กำลังกลับมาหลอกหลอนเขาบอกว่ามีคนเขาลือกันว่าห้องนี้มันมีประวัตินะเว้ยเป็นห้องแยกเดี่ยวของผู้ป่วยอาการหนักคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและทรมานอยู่ที่นี่เขาบอกว่าถ้าใครไปยืนหน้าห้องนี้ตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงแปลกๆมาจากข้างในนะเว้ยฟิล์มเดินเข้าไปใกล้ประตูห้องนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นปนความท้าทายเขาเอามือลองสัมผัสที่ลูกบิดประตูโลหะที่เย็นเฉียบทันใดนั้นเขาก็รีบชักมือกลับอย่างรวดเร็วสีหน้าของเขาซีดเปลี่ยนลงไปอีกดวงตาเบิกกว้างอย่างตกใจสุดขีดแล้วสะบัดออกมาว่าเฮ้ยเย็นจัดเลยว่ะตรงนี้เย็นแบบไม่เหมือนความเย็นปกติอ่ะเหมือนจับก้อนน้ำแข็งที่เย็นจัดแม้แต่คนไม่เชื่ออย่างฟิล์มก็ยอมรับแล้วว่ามีความผิดปกติที่รุนแรงอยู่ตรงหน้าห้องนี้ขณะที่ทั้ง3คนยืนอยู่หน้าห้องนั้นด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งความกลัวสุดขีดของมีนความตกใจและความไม่แน่ใจของฟิล์มความตื่นเต้นปนความหวาดกลัวของตาพวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากภายในห้องเสียงนั้นไม่เป็นเสียงครูดเบาๆดังมาจากพื้นห้องด้านในชัดเจน
เหมือนมีอะไรบางอย่างหนักๆกำลังถูกลากไปบนพื้นซีเมนต์ขรุขระช้าๆเนิบนาบเสียงนั้นค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ประตูเรื่อยๆป้ากับฟิล์มตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปจ้องมองไปที่ประตูบานนั้นด้วยสายตาเบิกกว้างอย่างที่ไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยินและกำลังจะได้เห็นมีนถึงกับหลับตาปีตัวสั่นเป็นลูกนกเหมือนจะล้มลงไปกองกับพื้นเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังเสียดสีกับพื้นดังชัดเจนขึ้นจนเหมือนอยู่ติดกับประตูแล้วอย่างก็เงียบไปชั่วขณะแล้วความสยดสยองก็ปะทะเข้าเต็มๆสายตาของพวกเขามีช่องว่างเล็กๆใต้ประตูห้องนั้นพวกเขาเห็นบางอย่างค่อยๆคืบคลานออกมาสีขาวซีดเหมือนไม่ได้โดนแสงมานานมันคือมือที่ซีดเซียวผอมเกร็งจนเห็นกระดูกเล็บยาวดำคล้ำผิดปกติมือข้างนั้นค่อยๆคืบคลานออกมาจากใต้ประตูจนสุดแขนแล้วก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นนิ่งสนิทราวกับกำลังรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขาราวกับกำลังคำหาบางสิ่งบางอย่างทั้ง3 คนยืนนิ่งราวกับถูกสาปจริงๆกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากเสียงหัวใจเต้นรัวดังอยู่ในหูของแต่ละคนแล้วจู่ๆนิ้วมือที่ยาวซีดเซียวของมือข้างนั้นก็กระดิกอย่างช้ากระดิกกระดิกมันกำลังกวักเรียกให้พวกเขาเข้าไปข้างในเข้าไปในความมืดมิดที่ซ่อนอยู่หลังประตูบานนั้นเท่านั้นแหละสติของทั้ง3ก็ขาดผึงอย่างสมบูรณ์ความกลัวที่ถูกกดไว้ก็ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรงมีนกรีดร้องเสียงดังสุดขีดเป็นเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างแท้จริงเขาหันหลังกลับวิ่งสุดแรงเกิดไปตามทางเดินแคบๆนั้นอย่างไม่คิดชีวิตตากับฟิล์มเองก็ไม่รอช้าแม้แต่วินาทีเดียวหันหลังวิ่งตามมีนไปอย่างไม่คิดชีวิตเช่นกันแสงไฟฉายจากโทรศัพท์ในมือถือต้านและฟิล์มสายไปสายมาอย่างบ้าคลั่งตามการเคลื่อนไหวที่โอลหม่านของพวกเขาเสียงฝีเท้าของทั้ง3 คนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วอาคารร้างในความมืดขณะที่พวกเขาวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตเสียงครูจากห้องนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังขึ้นเร็วขึ้นรุนแรงขึ้นเหมือนสิ่งที่อยู่ในห้องกำลังพยายามดันประตูออกมาอย่างสุดกำลังเสียงไม้เก่าๆลั่นเอียดอาร์น่ากลัวดังตามหลังพวกเขามาติดๆกล่าวกับว่ามีบางสิ่งกำลังไล่ตามพวกเขามาพวกเขาวิ่งเอาชีวิตรอดวิ่งอย่างเดียวในการแม้แต่จะหันกลับไปมองด้านหลังวิ่งผ่านโถงทางเดินมืดๆที่ดูเหมือนจะยาวไม่มีที่สิ้นสุดผ่านห้องผู้ป่วยเก่าๆที่ดูเหมือนจะมีเงาอะไรบางอย่างขยับไหวๆอยู่ในเงามืดผ่านบันไดที่เก่าจนแทบจะพังลงมาได้ทุกเมื่อหัวใจเต้นรัวดังอยู่ในอกแทบจะทะลุออกมาข้างนอกให้ได้ความกลัวกัดกินทุกอนูของร่างกายและจิตใจในที่สุดพวกเขาก็วิ่งมาถึงช่องทางที่ลอดเข้ามาได้สำเร็จพากันปีนออกไปอย่างทุลักทุเลโตไปพันกับเถาวัลย์บ้างขาไปเตะโดนเศษอิฐบ้างแต่ก็ไม่สนใจความเจ็บปวดนั้นพวกเขาวิ่งหนีออกมาจากเขตโรงพยาบาลให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยไม่หันกลับไปมองอาคารร้างที่ตั้งตระหง่านอยู่ในความมืดและเต็มไปด้วยความลับอันน่าสยดสยองอีกเลยเมื่อมาถึงรถที่จอดไว้ห่างออกไปอย่างปลอดภัยแล้วพวกเขาทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างหนักหน่วงพยายามควบคุมสติที่กระเจิดกระเจิงเนื้อตัวเปียกโชกไปด้วยเหงื่อท่ามกลางความเงียบมีเพียงเสียงหอบหายใจของตัวเองที่ดันขึ้นอย่างเหนื่อยอ่อนและหวาดกลัวมีนยังคงตัวสั่นไม่หยุดตาเบิกกว้างและแดงกำ่ำฟิล์มเองที่ปกติไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ตอนนี้ก็นั่งเงียบไปเลยใบหน้าซีดเผือกไม่หลงเหลือร่องรอยของความไม่เชื่อเรื่องผีอีกแล้วเขาดูเหมือนเพิ่งได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการอธิบายทางวิทยาศาสตร์เป็นครั้งแรกในชีวิตมือยังคงสั่นๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูปุ่มบันทึกวิดีโอที่มุมจอยังคงขึ้นเป็นไฟสีแดงแสดงว่ากำลังบันทึกอยู่เขาถ่ายเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ตั้งแต่ตอนเดินเข้าไปจนถึงตอนที่เสียงครูดดังขึ้นจนถึงตอนที่มือซีดๆคืบคลานออกมาจากใต้ประตูจนถึงตอนที่วิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง
พวกเขาไม่ได้เปิดดูวิดีโอในคืนนั้นไม่มีใครกล้าพอที่จะทำแบบนั้นความกลัวยังคงเกาะกลุ่มอย่างรุนแรงวันรุ่งขึ้นเมื่อแสงแดดสาดส่องความกลัวที่ครอบงำอย่างรุนแรงในคืนก่อนเริ่มผ่อนคลายลงบ้างพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเปิดวิดีโอที่ถ่ายไว้ดูเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เจอเมื่อคืนไม่ใช่แค่ความหวาดกลัวที่สร้างขึ้นเองแต่มันคือเรื่องจริงพวกเขาเปิดไฟล์วิดีโอที่บันทึกเอาไว้ภาพในวิดีโอสั่นไปมาตามการเคลื่อนไหวของตาตั้งแต่ต้นจนจบแสงไฟฉายสายไปมาอย่างรวดเร็วตามทางเดินมืดๆเสียงในวิดีโอมีแต่เสียงหอบหายใจของพวกเขาเสียงบรรยายของตาเสียงพูดที่เต็มไปด้วยความกลัวของมีนเสียงพูดที่พยายามจะหาเหตุผลของฟีมแล้วก็เสียงปิดประตูที่ดังปั้งเมื่อตอนแรกพวกเขากอวิดีโอมาถึงช่วงที่ยืนอยู่หน้าห้องสุดท้ายเสียงครูดเบาๆดังขึ้นอย่างชัดเจนในวิดีโอและภาพก็สั่นมากตอนที่มือซีดๆคืบคลานออกมามันชัดเจนมากในแสงไฟฉายชัดจนหน้าขนลุกแล้วขณะที่มือข้างนั้นกำลังกระดิกนิ้วขวักเรียกก่อนที่พวกเขากำลังจะกรีดร้องและวิ่งหนีพวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างเสียงที่ไม่ใช่เสียงของพวกเขาแฝงเข้ามาในวิดีโออย่างชัดเจนเสียงที่เบามากแต่เมื่อเร่งเสียงของวิดีโอขึ้นจนสุดเสียงนั้นก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงกระซิบที่น่าขนลุกที่สุดที่พวกเขาเคยได้ยินมาเสียงกระซิบเบาๆเหมือนมาจากทางด้านหลังของตาหรือมาจากข้างๆตัวกล้องมาอยู่ด้วยกันเสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนไอไม่ใช่เสียงผู้หญิงไม่ใช่เสียงคนแก่แต่มันเป็นเสียงทุ้มต่ำแหบกล้าเหมือนเสียงที่ไม่ได้ใช้พูดมานานและมันให้ความรู้สึกที่เย็นเยือกน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูกมีนกรีดร้องออกมาอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงนั้นในวิดีโอตากับฟิล์มเองก็รู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตไปทั้งตัวเสียงกระซิบนั้นเหมือนมาจากข้างหลังพวกเขาจริงๆทั้งที่ตอนถ่ายพวกเขาวิ่งหนีออกจากตรงนั้นแล้วไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วนี่แล้วเสียงนี้มันมาจากไหนกันแน่เหมือนมันติดตามมาตั้งแต่แรกแล้วขณะที่หน้าจอมือถือกำลังแสดงภาพมือซีดๆที่คืบคลานออกมาจากใต้ประตูห้องพวกเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่มุมขวาบนของหน้าจออยู่ในเงามืดๆของโถงทางเดินแทบมองไม่เห็นมีเงาจางๆรูปร่างคล้ายคนยืนอยู่ยืนนิ่งๆมองตรงมาที่พวกเขามองตรงมาที่กล้องที่กำลังถ่ายในความมืดสลัวของโถงทางเดินชั้นนั้นเงาที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเงาที่เพิ่งจะปรากฏตัวขึ้นในวิดีโอเงาที่ดูเหมือนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลาความสยดสยองที่แท้จริงไม่ได้จบลงแค่ที่โรงพยาบาลล้างริมคลองในคืนนั้นแต่ดูเหมือนว่าบางสิ่งจากที่นั่นได้ติดตามพวกเขากลับมาด้วยแล้วผ่านทางวิดีโอผ่านทางความทรงจำและความกลัวที่จะตามหลอกหลอนพวกเขาไปอีกนานแสนนานหรืออาจจะตลอดไปไม่มีใครรู้ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ผมรบกวนทุกคนขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์เรื่องราวที่น่ากลัวนี้ให้เพื่อนๆของคุณที่ชอบเรื่องสยองขวัญได้ฟังกันและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกค่ำคืนอันมืดมิดที่เราจะกลับมาเล่าเรื่องราวลี้ลับให้คุณฟังอีกครั้งและถ้าคุณมีเรื่องหลอนเรื่องลึกลับที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนฝากไว้กับเราได้ในคอมเมนต์หรือส่งมาในช่องทางที่อยู่ด้านล่างเรื่องของคุณอาจกลายเป็นเรื่องราวสยองขวัญเรื่องถัดไปในคืนหลอนรอบกองไฟแล้วเจอกันในความมืดมิดครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ